สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพอดีผมได้สั่งเลื่อยจิ๊กซอว์ไฟฟ้านะครับมาใช้งานนะครับในคลิปนี้เลยมาแนะนำเลื่อยจิ๊กซอว์ไฟฟ้ายี่ห้อสแตนเล่นะครับซื้อมาในราคาไม่ถึง 2,000 นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนะครับว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับก็มีตัวคู่มือการใช้งานนะครับแล้วก็แถมใบเลื่อยมาให้1 ใบคู่มือการใช้งานก็มีภาษาอังกฤษแล้วก็มีภาษาจีนนะครับแล้วก็ภาษาไทยนะครับอยู่ทางด้านหลังส่วนใบนี้เป็นสาขานะครับของสแตนเล่นะครับมีทั้งจีนเกาหลีมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไทยแล้วก็อินโดนีเซียนะครับของไทยก็มีนะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับสแตนเล่เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์เดียวกันกับของ Black and Decker นะครับเป็นยี่ห้อที่ขยายมาจาก Black and Decker นะครับเป็นเจ้าของผู้ผลิตเดียวกันนะครับแล้วก็มีใบรับประกันมาให้เรานะครับใบรับประกันเนี่ยนะครับในของ Stanley เนี่ยเขารับประกันถึง2 ปีด้วยกันนะครับสแตนเล่ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับ SJ60 นะครับ SJ60 นะครับขนาด600 วัตต์นะครับซึ่งมันน่าสนใจอยู่หลายจุดด้วยกันเลยนะครับผมก็เลยสั่งซื้อมาใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดต่างๆดีกว่านะครับตรงนี้เป็นปุ่มสวิตช์นะครับปิดเปิดนะครับหากเราจะต้องการกดค้างไว้ก็กดแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับมันก็จะค้างนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการคลายออกก็กดตัวปุ่มปิดเปิดเนี่ย1 ครั้งนะครับมันก็จะคลายตัวออกมานะครับแล้วก็รุ่นนี้ก็มีตัวพลาสติกนะครับคุ้มป้องกันสะเก็ดเวลาเราตัดนะครับให้ด้วยนะครับสามารถเปิดปิดได้ง่ายนะครับแล้วรุ่นนี้นะครับตรงนี้เป็นจุดที่เราจะใส่ใบเลื่อยนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าตัวล็อกใบนะครับสำหรับรุ่น SJ60 เนี่ยนะครับเวลาเราใส่ใบเข้าไปนะครับเราไม่ต้องขันน็อตนะครับเราแค่ดันคันโยกนี่ขึ้นไปแล้วก็เอาใบสอดเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองสาธิตให้ดูนะครับเนี่ยเราใส่เราดันขึ้นไปนะครับดันตัวคันโยกนี่ขึ้นไปนะครับแล้วเราก็ใส่ใบนะครับเอาฟันของใบเลื่อยเนี่ยเอาไว้ด้านหน้านะครับดันเข้าไปให้สุดเลยนะครับสุดแล้วให้สุดแล้วเราก็ปล่อยนะครับมันก็จะจับตัวใบเลื่อยนะครับง่ายมากๆเลยนะครับเวลาตัดเราก็ปิดนะครับแล้วเราก็ตัดเราไม่ต้องขันน็อตนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับไม่ต้องขันน็อต SJ60 นะครับ600 วัตต์นี้สามารถตัดได้45 องศานะครับสามารถตั้งการตัด45 องศาได้นะครับเขาก็มีตัวคลายล็อกนะครับ
เวลาเราจะคลายล็อกแล้วก็ขันตัวน็อตด้านล่างนะครับ ซึ่งมีน็อตอยู่ทางด้านล่างตัวนี้นะครับเราขันคลายออกนะครับคลายออกแล้วเราก็ดันมาข้างหน้าหน่อยนึงครับมันก็สามารถปรับได้นะครับถ้าเราจะตัด45องศาเราก็ต้องเปิดตัวนี้ออกนะครับเราก็ดันมาเนี่ยมันก็ตัด45องศาได้นะครับเนี่ยพอเราตั้งได้แล้วเราก็ดึงกลับไปข้างหลังเหมือนเดิมนะครับเนี่ยแล้วขันให้แน่นนะครับก็สามารถตัด45องศาได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับถ้าเราต้องการจะมาที่0องศาแล้วก็เหมือนเดิมนะครับคลายน็อตออกแล้วก็ดันตัวฐานเนี่ยมาข้างหน้านะครับแล้วก็ดันไปข้างหลังนะครับดันมาข้างหน้าเพื่อกลับเป็น0องศานะครับแล้วก็ดันไปข้างหลังเหมือนเดิมนะครับเนี่ยมันก็เข้าล็อก0องศาครับแล้วSJ60 เนี่ยนะครับเขามีระบบเพนดูลัมด้วยนะครับคือระบบโหมดการตัดนะครับสำหรับในการตัดแบบต่างๆนะครับรุ่นนี้สามารถตัดได้ทั้งไม้ได้ทั้งพลาสติกนะครับPVC แล้วก็ตัดพวกเหล็กพวกอลูมิเนียมได้นะครับมีการปรับตั้ง3ระดับนะครับด้านหลังนี้เป็นท่อที่สำหรับใส่ท่อดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่นนะครับสแตนเลสนะครับตัวโลโก้นี่ก็พิมพ์นูนขึ้นมานะครับแล้วก็เขาจะมีหมายเลขเครื่องให้ด้วยนะครับบอกรุ่นไว้ SJ60 นะครับกำลังไฟ600วัตต์นะครับรอบ500ถึง 3,000 รอบนะครับสำหรับ Standard SJ60 เนี่ยนะครับเราสามารถตัดไม้ตัดเหล็กตัดอลูมิเนียมนะครับได้สูงสุดนะครับตัดไม้เนี่ยครับ 7.5 มิลลิเมตรตัดเหล็ก6มิลลิเมตรตัดอลูมิเนียม10มิลลิเมตรด้วยกันนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเครื่องที่ 1.9 กิโลกรัมนะครับเนื่องด้วยว่าวัตต์มันสูงนะครับน้ำหนักมันก็จะมากตามนะครับถ้าวัตต์ต่ำน้ำหนักมันก็จะน้อยลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องของหมวดการตัดนะครับขอเปิดดูในรายละเอียดของคู่มือนิดหนึ่งนะครับสำหรับหมวดการตัดนะครับเรียกว่าระบบเพนดูลัมนะครับคือระบบตัวนี้นะครับระบบเพนดูลัมเนี่ยมันจะมี0นะครับก็จะมี0 1 2 3นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการตัดโลหะนะครับหรืออลูมิเนียมหรือแผ่นโลหะนะครับเราก็ปรับไปที่หมายเลข0นะครับถ้าเราต้องการตัดพวกแผ่นลามิเนตไม้เนื้อแข็งนะครับเราก็ปรับมาที่หมายเลข1นะครับสำหรับการตัดไม้อัดแล้วก็ PVC หรือว่าพลาสติกนะครับให้เราปรับมาที่หมายเลข2นะครับแล้วก็พวกไม้เนื้ออ่อนหรือว่าเราต้องการแบบตัดแบบรวดเร็วนะครับให้เราปรับมาที่หมายเลข3นะครับนี่เป็นการทำงานของระบบเพนดูลัมที่มีมาให้ในสแตนเลส600 วัตต์นี้นะครับแล้วด้านบนนี้ก็จะเป็นนะครับปุ่มที่เรียกว่าปุ่มความเร็วนะครับปรับได้ถึง6ระดับด้วยกันนะครับได้ถึง6ระดับด้วยกันนะครับ
6 ระดับด้วยกันเลยนะครับทีนี้หากเราต้องการตัดไม้นะครับให้เราปรับมาที่ระดับ5หรือระดับ6นะครับต้องการตัดไม้ถ้าว่าต้องการตัดพวกเหล็กสเตนเลสนะครับให้เราปรับมาที่ระดับ3ถึง4นะครับแล้วถ้าเป็นพวกเหล็กอ่อนๆนะครับเหล็กอ่อนๆนี่ก็ปรับมาได้ตั้งแต่ระดับ3ถึงระดับ6นะครับพวกอลูมิเนียมก็เช่นเดียวกันนะครับระดับ3ถึงระดับ6ส่วนเป็นพวกพลาสติกนะครับก็ปรับมาตั้งแต่ระดับ1ถึง4นะครับอยู่ในช่วงนี้นะครับนี่เป็นความเร็วของเครื่องนะครับในรุ่นนี้แล้วก็ตัวเลื่อยจิ๊กซอว์ที่เราจะต้องใช้ความเร็วในการตัดไม้นะครับสำหรับท่านที่ซื้อมาใช้งานนะครับในเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับทุกๆอย่างนะครับก็ควรที่จะอ่านคู่มือของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆนะครับให้ละเอียดนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีระบบที่เขาเอาไว้ป้องกันเซฟตี้หรือชี้แนะเทคนิคในการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องนั้นๆนะครับระบบรุ่นนี้ก็มีการทำงานที่ง่ายนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับใน600 วัตต์เนี่ยรุ่นนี้ก็มีฟังก์ชันในการใช้งานหลายตัวเลยมีเพนดูลัมให้มีการตั้งตัวเลขบางรุ่นไม่มีตัวเลขให้นะครับในการปรับความเร็วนะครับมีบวกมีลบนะครับให้เราปรับความเร็วด้วยการใช้บวกลบนะครับบางทีเราก็ไม่รู้ว่าจะใช้น้ำหนักประมาณไหนนะครับแต่ว่านี่มีหมายเลข1 ถึง 6ให้เราก็ดูตามคู่มือในการตัดหรือว่าเราจำได้แล้วก็ใช้ในการตัดชิ้นงานนะครับให้ถูกวิธีนะครับเพื่อที่เราจะใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยไปได้นานๆนะครับนี่เป็นข้ออธิบายคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาทดลองตัดชิ้นงานให้ดูนะครับจะลองตัดไม้กับตัดพวก PVC นะครับส่วนการตัดเหล็กเนี่ยพอดีผมไม่มีใบตัดเหล็กนะครับก็จะใช้การตัด2 วิธีดูว่าเครื่องมันจะทำงานเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมครับก็ทดสอบการใช้งานนะครับทั้งการตัดไม้อัดนะครับขนาด6 มิลไม้อัดขนาด10 มิลนะครับแล้วก็ตัดPVC นะครับพลาสติกนะครับก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับเครื่องเดินนิ่งนะครับส่วนเรื่องของใบตัดเนี่ยนะครับเราจะต้องหาซื้อใบตัดมาหลายๆอย่างด้วยกันนะครับทั้งใบตัดไม้นะครับแล้วก็ใบตัดเหล็กนะครับแล้วก็ตัวฟันเลื่อยนะครับให้มีขนาดต่างๆกันเพื่อจะใช้งานได้เหมาะสมนะครับตั้งตัวใบเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงทีเดียวนะครับเพื่อนๆที่มีความสนใจนะครับลองหาซื้อมาใช้งานดูนะครับ Stanley SJ60 600 วัตต์นะครับเครื่องนี้นะครับใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับก็ขอ
จบรายละเอียดในการแนะนำเลื่อยจิ๊กซอว์ไฟฟ้าเซนเล่ SJ60 600 วัตต์ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ